ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเกมเรโทรที่มีชื่อว่า R36S เป็นรุ่นราคาประหยัดแต่ได้สเปคแรงเกินราคาเล่นเกม8บิต16บิต PlayStation เล่นได้แบบลื่นๆและยังสามารถเล่นได้ถึงเครื่อง PSP และ Nintendo DS ได้ด้วยจุดเด่นที่อยากจะพูดถึงเป็นเรื่องแรกเลยก็คือราคาของเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทบวกลบเท่านั้นเองเรียกได้ว่าราคาเนี่ยถูกใจสายประหยัดแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเครื่องนี้จะคุ้มค่าขนาดไหนงั้นมาเริ่มกันเลยครับหน้าจอเป็นจอ IPS ขนาด 3.5 นิ้วมีปุ่มกดครบแล้วก็มีอนาล็อกมาให้2ข้างด้วยด้านหลังมีปุ่ม L ปุ่ม R งานประกอบก็แน่นหนาดีครับแต่อาจจะมีตรงรอยประกบพลาสติกที่ไม่พอดีกันเป๊ะคือก็ไม่ได้ดูเนี๊ยบมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมาดูปุ่ม D-pad หรือปุ่มทิศทางกันสัมผัสในการกดจะเป็นแบบนิ่มลงไปครับแต่ก็จะรู้สึกว่ามีความแน่นๆอยู่นะแล้วการเด้งกลับเนี่ยก็ใช้ได้ครับเด้งออกมาดีเวลากดลงไปเนี่ยปุ่มจะลงไปเกือบพอดีกับเครื่องเลยอยู่ในระดับที่โอเคนะครับมาลองกับเกมไฟติ้งกดท่าฮาโดเคนโชริวเคนไม่มีปัญหาครับคราวนี้มาดูปุ่ม ABXY กันต่อครับก็สีสันปุ่มสวยงามครับเป็นแบบลงสีตามตัวอักษรสัมผัสการกดก็เป็นแบบนิ่มๆลงไปครับแต่ลองดูตรงนี้ครับผมกดอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยอีกปุ่มหนึ่งก็จะขยับตามนิดๆหน่อยๆครับเข้าใจว่าด้านล่างเนี่ยเป็นแผงยางแผงเดียวกันมันก็เลยขยับตามนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการเล่นเกมครับแล้วก็ระดับในการกดปุ่มลงไปมันจะไม่จมลงไปมิดแล้วก็ไม่เหลือเยอะเกินไปด้วยผมว่าระดับนี้กำลังดีเลยรัวปุ่มได้ไม่มีปัญหาแล้วปุ่มก็เด้งออกมาดีใช้ได้แล้วก็มีอนาล็อก2ข้างเป็นอนาล็อกแบบ Nintendo Switch เขาจะออกแบบให้จมลงไปในเครื่องเพื่อให้พกพาง่ายครับการหมุนการควงก็ใช้งานได้ดีครับแล้วตรงกลางเครื่องเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Start Select สัมผัสการกดเป็นแบบคลิกๆลงไปครับส่วนปุ่ม FN ตรงกลางเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นปุ่ม Home แต่กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็3ปุ่มตรงกลางนี้นะครับมันจะมีความหลวมโยกคลอนอยู่ก็จะดูโลคอสนิดนึงนะส่วนตรงนี้จะเป็นลำโพงของเครื่องจะมีลำโพงเดียวเป็นเสียงแบบโมโนนะครับแล้วก็เสียงดังใช้ได้เลยคราวนี้มาดูด้านหลังของตัวเครื่องด้านล่างเครื่องเนี่ยจะมีความหนากว่าด้านบนนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม L1 L2 R1 R2 ครบครับเวลาถือเล่นเนี่ยนิ้วชี้จะไปอยู่ที่ปุ่มด้านหลังแบบพอดีเลยสัมผัสในการกดจะเป็นแบบคลิกแต่ผมว่าปุ่มมันแข็งไปนิดนึงนะต้องออกแรงกดหน่อยแล้วปุ่มก็เสียงดังด้วยเทียบกับปุ่มธรรมดาเนี่ยมันจะเงียบๆนะแล้วพอเป็นปุ่มเนี้ยดังแล้วก็ตรงด้านหลังของเครื่องเขาจะออกแบบผิวให้เป็นแบบริ้วพลาสติกช่วยในการถือไม่ให้หลุดมือง่ายๆนะครับแล้วตรงส่วนนี้ก็เป็นฝาแบตเตอรี่ที่สามารถเปิดออกมาได้สามารถเปลี่ยนแบตได้โดยที่ไม่ต้องไขน็อตเครื่องออกมาเลยแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ติดด้านหลังเครื่องเนี่ยเขาจะเขียนว่าเกมคอนโซลตัวใหญ่ๆเลยส่วนตัวผมว่าการดีไซน์ข้อความพวกนี้มันดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะครับมาดูด้านซ้ายของตัวเครื่องกันต่อครับปุ่มแรกก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มนี้ถ้ากดเบาๆ1ทีเนี่ยจะเป็นการสลีปเครื่องแล้วถ้าจะเวกอัพเครื่องมาเล่นต่อก็กดอีกทีนึงปุ่มกลมเล็กๆตรงนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ตเครื่องตรงนี้เป็นช่องใส่ micro SD card สำหรับลงเกมนะครับถ้าจะเอาออกมาลงเกมก็กดลงไปแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งออกมาเองมาดูฝั่งขวาของเครื่องตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นแบบคลิกๆลงไปนะครับต้องเอาเล็บจิกหน่อยตรงนี้เป็นช่อง micro SD card สำหรับลงระบบของเครื่องจะแยกกันกับการ์ดที่เอาไว้ลงเกมนะครับทีนี้ก็มาดูด้านล่างของตัวเครื่องจะมีรูแปลกๆทั้ง2ข้างนะครับไม่ใช่รูลำโพงนะครับไม่รู้ว่าจะมีทำไมส่วนตรงนี้เป็นช่อง USB Type C สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้เป็นช่องหูฟังจะเสียบลำโพงก็ได้ตรงนี้เป็นช่อง USB-C สำหรับต่อจอยเพิ่มได้ครับคราวนี้เรามาเทียบขนาดกับเครื่อง Miyu Mini Plus จอขนาด 3.5 นิ้วเท่ากันครับแต่เครื่อง R36S เนี่ยจะยาวกว่าเล็กน้อยครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งของอนาล็อกที่เพิ่มเข้ามาระบบของเครื่องเป็นระบบ Linux ที่มีชื่อว่า Arc OS
เป็นระบบที่ใช้เล่นเกมแบบอิมูเลเตอร์โดยเฉพาะครับเมนูสวยงามใช้งานง่ายเลือกเล่นได้หลายเครื่องนะครับคราวนี้เราจะมาเล่นเกมกันดูครับสำหรับเกมคอนโซล 8 บิตอย่างเครื่อง Famicom ก็เล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับเครื่อง Super Famicom ก็เล่นได้หายห่วงครับอย่างล็อกแมนเนี่ยเกมโปรดผมเลยนะเครื่อง Mega Drive ก็เล่นได้สบายๆหรือจะเป็นเครื่องเกมบอยขาวดำก็เล่นได้ครับอย่างคลาสสิกอะครับหรือจะเป็นเกมบอยคัลเลอร์โปเกมอนนี่เป็นเกมประจำเครื่องสมัยก่อนเลยเกมบอยแอดวานซ์ก็เล่นได้รัวปุ่มอย่างมันนะครับ PlayStation 1 ก็เล่นได้ลื่นๆครับ Tekken 3 เนี่ยถือว่ากินสเปคพอสมควรเลยก็เอามาเทสกันให้เห็นนะครับว่าเล่นได้แบบเนียนๆลื่นๆเกม Crash Bandicoot เป็นเกมตะลุยด่านแบบ 3D เกมนี้ผมจะบังคับด้วยอนาล็อกนะครับซึ่งก็เหมาะกับเกมแนวนี้อยู่แล้วด้วยเนี่ยครับเล่นได้ไม่มีปัญหาเลยเกมวางแผนในตำนาน Final Fantasy Tactics เกมนี้ก็เล่นได้สบายๆครับนี่ครับท่าโจมตีอย่างอลังการอย่างที่บอกไว้ตอนแรกครับว่าเครื่องนี้สเปคแรงเกินราคาเล่นเกม Nintendo DS ได้ด้วยอันนี้ผมเทสเกม Super Mario Bros DS เล่นได้แบบลื่นแบบนี้เลยนะครับเกม Pokemon Black มาลองฉากต่อสู้กันเลยครับเพิ่งเริ่มเกมยังเป็นร่างแรกอยู่นะกดปุ่ม L2 จะโชว์2จอได้นะครับคือบางเกมมันต้องดูจอที่2ด้วยก็เล่นได้ลื่นนะครับไม่มีกระตุกเกม Mario Kart DS เล่นได้ลื่นนะครับได้ดาวตัวเรานี่วิบวับเลยนะขวางก็ชนเลยรถมันแรงครับดริฟต์โชว์หน่อยเนี่ยครับเล่นได้แบบเพลินๆเลยนะคราวนี้เรามาเทสเกม PSP กันบ้างกับเกม Dragon Ball Z Shin Budokai 2ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังเล่นได้ลื่นด้วยเฟรมเรทอยู่ที่60นะครับบางจังหวะอาจจะมีดรอปลงนิดหน่อยมาต่อกันที่เกม Dynasty Warrior หรือเกม3ก๊กศัตรูเยอะก็ไม่มีกระตุกภาพเกมของ PSP นะครับจะเป็นสัดส่วนแบบ16:9แล้วถ้าเอามาเล่นบนจอสัดส่วน4:3เนี่ยจะเห็นว่ามีแถบสีดำทั้งข้างบนและข้างล่างเกมมันก็จะดูจอเล็กไปหน่อยนะครับเกม Tekken บน PSP ด้วยความที่ภาพสวยแล้วก็เกมกินสเปคนะครับเฟรมเรทเลยได้อยู่ที่ประมาณ50นะครับไม่ถึง60เฟรมเกมจะมีอาการหน่วงนิดนึงนะโดยรวมเกม PSP เนี่ยก็จะเล่นได้บางเกมนะครับพอเป็นเกมกราฟิกสูงเนี่ยก็เล่นไม่ไหวนะก็ลองเลือกเกมที่จะเล่นกันดูด้วยนะครับคราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง Dreamcast กันบ้างเกม Marvel vs Capcom 2เกมไฟติ้งรวมตัวละครสุดมันนะครับการต่อสู้การออกท่าเนี่ยรวดเร็วฉับไวเท่าที่ลองเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ลื่นใช้ได้เลยนะครับมีอาการหน่วงน้อยมากก็ถือว่าเล่นได้ดีไม่เสียอารมณ์ครับเกมยานยิง Giga Wing 2กราฟิกสวยงามครับกระสุนเพียบเป็นสายฝนเลยเกมนี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่ก็หลายครั้งที่มีอาการหน่วงนะครับพวกฉากที่มีศัตรูเยอะๆกระสุนเยอะๆเนี่ยตรงนี้ครับพอใช้ท่าอันติเนี่ยก็หน่วงแบบนี้เลยนะแต่โดยรวมก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ
แต่พอเป็นเกม Full 3D เต็มรูปแบบเกม Dead or Alive 2 เนี่ยหน่วงช้าสโลว์แบบเล่นไม่ได้เลยครับอันนี้ผมก็พยายามตั้งค่าหลายแบบแล้วนะใครที่คาดหวังจะเอามาเล่นเกม Dreamcast เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะมาลองเกมจากเครื่อง Nintendo 64 กันบ้างบอกได้เลยครับว่าทั้งหน่วงทั้งสโลว์ทั้งกราฟิกมีปัญหาน้อยเกมครับที่จะเล่นได้ลื่นใครที่หวังจะเล่นเกม Nintendo 64 บนเครื่องนี้นะครับเลิกหวังได้เลยก็คือเครื่องมันเล่นไม่ไหวนะครับแล้วตัว Emulator เนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับโอเคครับจากที่รีวิวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยผมจะขอสรุปสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในเครื่อง R36S ไว้ตามนี้สิ่งที่ชอบเรื่องแรกเลยก็คือสเปคเนี่ยเกินราคานะครับคือในระดับราคา 1,500 บวกลบเนี่ยยังไม่มีตัวไหนแรงเท่าเครื่องนี้ครับและเรื่องที่2ก็คือเรื่องปุ่มบังคับเนี่ยใช้งานได้ดีแล้วก็ยังมีปุ่มอนาล็อกมาให้ถึง2ข้างด้วยสิ่งที่ผมไม่ชอบเรื่องแรกเลยก็คือเครื่อง Nintendo 64 เครื่อง Dreamcast เนี่ยเล่นไม่ไหวนะครับคือเล่นเกมได้น้อยมากๆอะครับใครหวังจะเล่นเกมจากเครื่องพวกนี้ก็ไม่แนะนำนะครับเรื่องที่2ก็คือปุ่ม LR เนี่ยเวลากดเนี่ยจะมีเสียงดังถ้ากดบ่อยๆเนี่ยก็ต้องมีรำคาญบ้างแหละเรื่องที่3ก็คือการออกแบบบางจุดเนี่ยดูแปลกๆนะครับเช่นปุ่มโฮมที่ใช้งานไม่ได้สติ๊กเกอร์หลังเครื่องที่ดูไม่ค่อยสวยโดยรวมเครื่อง R36S เนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่กำลังจะเริ่มต้นเข้าวงการเกมเรโทรนะครับด้วยราคาที่ไม่แพงแล้วก็ได้สเปคที่เล่นได้หลายเครื่องก็ถือว่าเป็นเครื่องที่คุ้มค่าคุ้มราคาเครื่องหนึ่งเลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับเครื่อง R36S ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel B Bank ด้วยเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ